สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตักจะมาอวดไพ่สำหรับหนึ่งอวดขอใช้คำว่าอวดไพ่อย่าใช้คำว่ารีวิวเลยเป็นแนะนำไพ่ที่ตักใช้ในการอ่านออราคอลอีกหนึ่งสำรับตัวนี้ไพ่สำหรับเนี้ยค่ะชื่อ The Spirit Animal Oracle Card นะคะคนที่วาดรูปก็คือคอร์เต้บาลอนเลยมีการ์ดทั้งหมด68ใบสำหรับเนี้ยตักซื้อมานานมากแล้วแหละแล้วก็เอามาใช้ทำพิกอากาศค่อนข้างจะหลายคลิปหลาย EP แล้วราคาตักจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่น่าจะราคาอยู่ที่ประมาณไม่ใช่ประมาณเกือบ700อะค่ะ700จนถึง900แต่ว่าตักน่าจะซื้อช่วงลดราคาซื้อมาจากเอเชียบุ๊กคราวนี้ในสำรับเนี้ยมีทั้งหมด68ใบเนาะแล้วก็ตัวกล่องเขาอะค่ะให้มาเป็นกล่องพับได้หนาแข็งแรงตัวมาพร้อมกับหนังสือให้ดูนะคะมาพร้อมกับหนังสือที่แบบหนามากแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากซึ่งในหนังสืออะบอกสัญชาตญาณของสัตว์แต่ละชนิดเลยว่าสัญชาตญาณของสัตว์แต่ละชนิดที่เป็นสื่อออกมาน่ะมันเป็นยังไงคือมันเป็นจุดเด่นของการ์ดสำหรับเนี้ยคือเขาดึงเอาพฤติกรรมสัญชาตญาณของสัตว์นั้นๆนะคะมาสื่อให้เราแล้วก็มีแมสเสจมีคีย์เวิร์ดนี่มีหนังสืออยู่ทั้งหมดหนังสือมีทั้งหมด200กว่าหน้าหนังสือเล่มประมาณขนาดหนึ่งฝ่ามืออะตักไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่ทีนี้ตัวการ์ดเนี่ยค่อนข้างหนามากหนาแล้วก็ใหญ่ประมาณฝ่ามือนึงอะค่ะถามว่าเวลาตักสับอะก็สับยากเหมือนกันแต่ว่าเป็นออราคอลเนาะก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการสับไพ่กระดาษหนาจริงๆนะคะกระดาษหนามากน่าจะประมาณเกือบ350แกรมอะหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำอารมณ์ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบอกอีกอย่างหนึ่งคือจุดเด่นของการ์ดสำหรับเนี้ยที่ตักชอบนะอย่างที่ตักบอกอะเขาเอาสัญชาตญาณของสัตว์อะมาสื่อถึงความรู้สึกถึงความนึกคิดถึงเขาเรียกแบบจิตวิญญาณของเรานะตอนนั้นหรือว่าเป็นตัวตนนั้นๆเช่นมดอะค่ะเห็นไหมใบแรกคือมดเขาบอกว่าสปิริตของมดก็คือ time to collaboration คือมันถึงเวลาที่จะต้องทำงานร่วมกันน่ะเพราะอะไรพอมดอะมันทำงานร่วมกันอารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะตักเลยบอกว่าสำหรับเนี้ยเวลาตักเอามาใช้อ่านอะตักจะชอบเอามาใช้อ่านในเรื่องของนิสัยตัวตนว่าเขาอะมีนิสัยเหมือนแบบไหนมีลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อความตรงเนี้ยค่ะก็จะบอกลักษณะพฤติกรรมอารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวตักอีกแป๊บนึงเรามาดูหน้าไพ่แต่ละใบไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวตักปรับมุมกล้องให้ไปค่ะไปดูมุมกล้องกันอันนี้ตักเห็นนะคะว่าคนในประเทศไทยอ่ะก็ซื้อได้ตามเอเชียบุ๊กแล้วก็คีโนะเหมือนเดิมนะคะราคาก็อย่างที่ตักบอกแหละตักจำราคาแม่นไม่ได้ก็อยู่ที่ประมาณ700ถึง900อ่ะราคาอยู่ประมาณนี้แหละแล้วแต่ช่วงนะเพราะว่าตอนนั้นตักน่าจะซื้อตอนที่มันมีโปรโมชั่นโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันเต็มๆทั้ง68ใบกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะตักจะมาขออนุญาตรีวิวการ์ดออราคอล1สำรับที่ตักชอบมากอีกสำรับหนึ่งชื่อว่า The Spirit Animal Oracle Card สำรับเนี้ยค่ะเป็นของ c o r t e l e ถ้าอ่านออกชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะคะคอเลเต้บาลอนเลสตัวสำหรับเนี้ยค่ะมีทั้งหมด68ใบการ์ดนะคะตัวกล่องของเขาอะค่ะค่อนข้างแข็งแรงมากตัวกล่องแบบเปิดพับออกมาแล้วก็แข็งแรงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เปิดออกมานะคะหนังสือเขาเป็นแบบอารมณ์ประมาณนี้เลยหนังสือเขาเขียนละเอียดตัว Oracle Spirit Animal Oracle Card สำหรับเนี้ยมีจุดหนึ่งที่พิเศษที่ทำให้ดึงดูดตักตรงที่ว่าเขาสามารถเขาเรียกว่าเอาสัญชาตญาณของสัตว์อะค่ะมาถ่ายทอดอะ
เป็นลักษณะแบบแต่ละใบได้อย่างดีแล้วก็ตัวกระดาษของเขาอะหนามากตัวกระดาษหนามากๆแล้วทีนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตักชอบเลยแหละทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละใบอะเป็นยังไงบ้างตัวเนี้ยค่ะอย่างไพ่ใบแรกคือมดเห็นไหมคะว่าสัญชาตญาณของมดก็คือ time to collaborate นั่นก็คือเขาสื่อออกมาถึงว่ามดเนี่ยมันต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมอ่ะมันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะทำงานร่วมมือกันเป็นทีมอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะใบต่อมาคือเรียงผาค่ะ Analog Spirit ตัวเนี้ยค่ะมันบอกว่า Light is speed in the Light is speed up speeding up มันเหมือนว่าชีวิตเราอะค่ะมันต้องไปให้สุดอะต้องใช้ให้สุดหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วตัวเนี้ยเวลาเราอ่านในสปิริตนะมันจะเหมือนกับว่าตัวเรียงผามันค่อยๆไต่ไปตามหน้าผาเนาะแล้วก็แต่ว่าสัญชาตญาณของเขาอะมันจะระแวดระวังภัยตลอดเลยในขณะที่ชีวิตมันกำลังเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะต้องเรียนรู้ที่จะในออราเคิลบอกว่าต้องเรียนรู้ที่จะแบบเหมือนกับระแวดระวังภัยด้วยอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะอามาริโดนี่คือตัวนิ่มตัวอย่างนะคะอามาริโดนี่คือตัวนิ่มก็คือเขาบอกว่า set healthy boundary ก็คือเหมือนกับการที่เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่ในพื้นที่แห่งความสุขอะเวลาตัวนิ่มอะมันไปเจออะไรที่มันทุกข์อะเคยเห็นไหมว่ามันจะขดตัวเป็นกลมๆเหมือนแบบหนีปัญหาอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยตัวนิ่มก็เหมือนกันค่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเยียวยาตัวเองในสปิริตเขาบอกไว้อย่างนั้นเนาะอันนี้ดูหน้าต่อไปแบดเจ็ตตัวแบดเจ็ตแบดค้างคาวคือการกำเนิดเกิดใหม่นะคะบีเวอร์ค่ะตัวพึ่งเห็นไหมคะใบที่7ใบที่8ใบที่9ก็คือตัวหมีดูหน้าไพ่ไปเรื่อยๆนะคะตัวควายบัตเทิลไฟสปิริตตัวผีเสื้อตักชอบมากเลยเวลาได้อ่านออกมาแล้วได้ตัวผีเสื้อมันจะเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่ามันคือการ transformation การเปลี่ยนแปลงที่สวยงามอะกว่าผีเสื้อค่ะจะเปลี่ยนจากหนอนไหมจากดักแด้เป็นหนอนไหมจากหนอนไหมออกมาจนกลายเป็นผีเสื้อมันต้องมีช่วงระยะในการเปลี่ยนแปลงอะเนี่ยมันคือความลึกซึ้งของสปิริตของสัตว์อะแคนนารีสปิริตคือนกที่ร้องเพลงแมวเห็นไหมคะสวยไหมชาเมลอนวัวคาวสปิริตโคโยตี้คาวก็คืออีกาเดียก็คือกวางสุนัขดอลฟินปลาวาฬก็บอกว่าให้เรียนรู้จากหลักความเป็นจริงโดบโอ้ไพ่ติดกันแล้วก็แมลงปอเหยี่ยวอิเล็กทริกเอลสปิริตปลาไหลไฟฟ้าช้างตัวสปิริตหรือสัญชาตญาณของช้างอะค่ะเขาบอกว่าให้เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาฟลามิงโกฟ็อกหมาป่าแล้วก็นี่ฟล็อกกบนะคะตัวยีราฟบอกว่า see the picture ก็คือให้มองแบบภาพกว้างๆมองจากจุดใหญ่ๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยบางตัวก็เป็นสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วอะกัสชอปปี้อันนี้ตัวตั๊กแตนคาร์ฮอกว่าฮอกก็คือเหยี่ยวม้า
ดูสิคะ มันสวยนะการ์ดสำหรับเนี้ย Hummingbird ก็คือแบบว่าให้อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันเห็นไหมอันตาขออนุญาตเคลียร์โคอาล่าครอยฟิชสปิริตไลออนสปิริตริชาร์ดสปิริตโมสปิริตสัตว์บางตัวอันนี้น่าจะเป็นปลากระเบนนะคะหนูบอกว่าให้ทำให้คิดเล็กๆให้ค่อยๆทำในสิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะในติ้งเกลความรักอยู่รอบๆตัวเราเองArcher Spirit O Spirit ก็คือตัวนี้คือนกฮูก Partner Spirit Parrot นกแก้ว Peacock นกยูงหมู Policy Spirit Rabbit Spirit ลิโคตัวแรกอะค่ะเขาบอกว่าให้ overcome any aspect ให้มองในเรื่องให้มองอะไรที่มันมากกว่าเรื่องราวความเป็นจริงอะค่ะแล้วก็ให้รู้จักเอาชนะอุปสรรคอะที่ผ่านมานี่อ่ะอันนี้หน้าหลักอันนี้หน้าหลังอันนี้แซนดิปปี้สกาแลตเต่าทองเนาะน่าจะเป็นแมลงเต่าทองใบต่อมาคือม้าน้ำใบต่อมาคือตัวช้างงูเห่าตัวงูแมลงมุมตัวเหมือนกระรอกสแต็กสปิริตอันนี้คือเห็นไหมคะตัวเนี้ยเขาบอกว่าให้เรียนรู้อะค่ะให้เรียนรู้ให้การเป็นผู้นำสตาร์ฟิชก็คือปลาดาว60คือหงส์ไก่งวงเต่าอันนี้ตั๊กไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าตัวอะไรอะวอลทูมันเป็นสัตว์น่าจะเป็นตระกูลเดียวกับไก่แหละตัววาร์ปก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งเวลก็คือปลาวาฬไวลีเวนส์โวฟก็คือสุนัขหมาป่าแล้วก็วอมแบทเนี่ยค่ะการ์ดทั้งหมด68ใบที่จะมีชื่อสัญลักษณ์ของสัตว์แล้วก็บ่งบอกไลฟ์สไตล์หรือข้อความเล็กๆที่มันอยู่ในแบบเขาเรียกสัญชาตญาณของสัตว์ชนิดนั้นๆแล้วก็ในไกด์บุ๊กอ่ะจะอธิบายละเอียดมากนะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดอ่ะมันมีสปิริตอ่ะยังไงแล้วก็มีความหมายยังไงบ้างถ้าเข้าไปอ่านดูในไกด์บุ๊กอันเนี้ยตักแนะนำนะเพราะว่ามันนอกจากแบบเขาเรียกว่าเฮ้ยนอกจากเราจะได้แบบข้อดีๆหนึ่งใบแล้วว่าเรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญชาตญาณของสัตว์ด้วยอันนี้เพื่อนๆสามารถไปซื้อหาหรือว่าไปหากันได้ที่เอเชียบุ๊กหรือคีโนนะคะอย่างที่ตั๊กบอกสนนราคาอยู่ที่ประมาณ700 ถึง 900อะค่ะโอเคค่ะอันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรยังไงตั๊กก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่แค่อยากนำมาแนะนำหรือว่าโชว์หรือว่ารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะถ้าใครแบบสนใจก็ไปซื้อไปหาไปตำกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ